สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Wall Channel นะครับวันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมพลาสติกแตกร้าวนะครับผมซึ่งตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นตัวที่อุปกรณ์ที่เราใช้ใส่กับพวกของอุปกรณ์กล้อง Action Camera นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก็คือชิ้นเนี้ยก็คือตัวนี้แหละตัวที่เขาไว้ใส่กับขาตั้งกล้องนะครับผมแล้วก็ใส่กับกล้อง GoPro นะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้พอเราใส่ไปแน่นๆมากๆนะครับบ่อยๆปุ๊บเนี่ยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะไม่รู้ว่าจะเห็นรอยหรือเปล่านะผมพยายามพลิกให้มันเกิดมุมสะท้อนนะจะได้เห็นรอยเนี้ยตรงนี้ฮะมันแตกเนี่ยตรงนี้มันแตกร้าวไปสองฝากเลยก็คือยังไม่พังนะฮะแต่ว่าถ้าใช้ไปเนี่ยไม่รู้วันไหนที่เราติดกล้องอยู่เงี้ยแล้วมันแตกออกแล้วกล้องก็หล่นตกลงมาเสียหายนะฮะก็วันนี้เลยจะมาลองดูว่าถ้าเราซ่อมเองนะครับผมจะทำได้ไหมซึ่งตัวนี้ไปเห็นใน YouTube นะที่เขาทำแล้วผมก็วันนี้อยากจะมาลองทำตามที่เขาทำมั่งนะว่าเราจะทำได้ไหม อุปกรณ์นะครับก็มีที่ต้องใช้ก็คือนี่ครับผมตัวลวดแม็กนะลวดแม็กอันนี้ก็เป็นลวดแม็กเก่าๆนะที่ผมค้นในบ้านนี่แหละเดี๋ยวเขาก็จะใช้ตัวนี้มาแกะนะครับผมสักกี่ชิ้นก็ตามความกว้างของรอยแตกนะนี่นะครับผมเอามาใช้นิดนึงก็เดี๋ยวแบ่งจากพวกในนี้เอามาเป็นชิ้นลักษณะก็คือใช้ตัวลวดพวกนี้เป็นคล้ายๆกับตัวโครงสร้างนะครับผมเหมือนกับเวลาเราสร้างบ้านหรือก่อปูนแล้วจะมีลวดหรือว่าเหล็กอยู่ข้างในนะครับผมเป็นโครงสร้างนะครับแล้วอุปกรณ์สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้ครับผมนี่หัวแรงนะแต่ว่าตัวนี้ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับผมแตะไม่ได้ได้ร้องจากเลยก็ตอนนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับที่ผมดูตัวอย่างมาก็คือเขาจะใช้ตัวลวดนี้นะครับวางไว้ตามรอยแตกตามแนวแตกนะครับผมนี่อย่างนี้นะนี่วางเรียงไปนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวหัวแรงนี่นะนี่นะครับใช้หัวแรงนี้เนี่ยจี้ลงไปกดลงไปนะครับให้ตัวลวดเนี่ยจมลงไปในเนื้อพลาสติกนะครับผมเพื่อจะกลายเป็นคล้ายๆกับโครงสร้างดามรอยต่อไว้นะครับผมถ้าใครเคยซ่อมเกี่ยวกับพวกชิ้นพลาสติกเนี่ยก็จะรู้นะว่าถ้าเกิดเราแค่ใส่กาวตาช้างนะครับตามรอยแตกเนี่ยมันก็ไม่อยู่นะเพราะว่ามันก็แค่เป็นเหมือนกับยึดในแค่ตรงส่วนตรงรอยแตกจริงๆอ่ะซึ่งมันไม่มีแรงเขาเรียกอะไรแรงที่จะยึดโครงสร้างมันไว้ได้ฮะสักพักหนึ่งมันก็จะต้องแตกออกแต่ถ้าเราทำอย่างที่ว่าเนี่ยเอาลวดมาวางแล้วก็เราก็ใช้ตัวหัวแรงเนี่ยอัดลงไปนะครับอัดเข้าไปในรอยแตกเนี่ยมันก็จะใช้ตัวลวดเนี่ยเป็นโครงสร้างยึดเสริมแรงดึงแล้วก็ไม่ให้มันแตกง่ายนะครับผมก็น่าจะใส่แล้วก็มาอันสองอันนะครับผมเท่าที่ดูนะเนี่ยแค่นี้ก็แน่นแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมต้องถางขามันออกอีกหน่อยนึงนะเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างเล็กนะครับผมอาจจะต้องทำให้เป็นอย่างนี้นี่ให้กว้างออกนิดนึงอย่างนี้นะนี่อย่างนี้ปั๊บนี่จะได้ใช้ได้สักฝั่งละ2 อันนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าทำแล้วสำเร็จหรือว่าเละนะครับผมเดี๋ยวไปลองกันเลยครับครับเดี๋ยวแผ่นมาปูลองก่อนนะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวพลาดมาหัวแรงมันจะลงไปโดนตัวพื้นตอนนี้ก็พยายามอัดลงไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยพื้นที่ให้มันเรียบนะครับผมพยายามอัดลวดลงไปในเนื้อพลาสติกก่อนนะตอนนี้กดแช่ก็เพื่อให้ตัวลวดมันร้อนนะแล้วก็ละลายลงไปนะครับผมนี่ได้หนึ่งอันแล้วนะตอนนี้ยังไม่เน้นผิวสวยนะครับผมพยายามกดให้ตัวลวดเกิดความร้อนแล้วก็จมลงไปนะฮะได้1 อันแล้วชิ้นต่อไปกลางข่าวนิดนึงต้องบอกก่อนว่าผมก็ยังไม่เคยทำเลยนะอันนี้ผมก็ทำครั้งแรกเลยนะเรียกว่าถ่ายกันสดๆเลยเนี่ยตุ๊เป๋อยู่เนี่ย
ตัวนี้คือกดหัวแรงใส่ตัวลวดนะครับเพื่อให้ลวดเกิดความร้อนนะแล้วก็ลวดก็จะละลายพลาสติกลงไปนะจะยากหน่อยตอนที่วางครั้งแรกนะเพราะว่าตัวลวดมันดิ้นนะแต่พอมันกดลงไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มง่ายแล้วเพราะมันจมลงไปนะกดนี้ก็จะกดแรงมากนะครับเพราะว่ากดฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันจะกระดกขึ้นนะค่อยๆกดไปนะครับเอาหัวแรงเนี่ยจี้ไปเรื่อยๆก่อนพอลวดมันร้อนถึงระดับหนึ่งแล้วตัวมันร้อนมันก็จะเริ่มละลายพลาสติกรอบๆตัวมันแล้วก็ตัวมันก็จะจมลงไปนะได้2 อันแล้วโอ้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะผมมันยากช่วงที่ว่าช่วงที่เริ่มเพราะว่าลวดมันดิ้นนี่แต่ทำไปเริ่มจับทางได้แล้วเริ่มรู้แล้วว่ามุมไหนที่กดไปแล้วลวดมันจะดิ้นน้อยที่สุดแรกๆก็ยากนะแต่ไม่ว่างานอะไรพอเราทำไปแล้วพอชำนาญแล้วมันก็ทำได้ดีขึ้นทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยกดแช่ไปเลยครับขอให้ใจเย็นนิดนึงเดี๋ยวให้มันจมลงไปแล้วตอนนี้ผมยังไม่เน้นแต่งนะคือขอเน้นแค่ว่ากดให้มันจมลงไปก่อนก็โอเคแล้วนะครับช่วงแรกนะได้3 อันแล้วฝั่งตั้งใจไว้ให้ได้ฝั่งละเท่าไหร่ล่ะฝั่งละ2 อันก็น่าจะเยอะที่สุดแล้วเพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะอันงานนี้เนี่ยไม่เหมาะสำหรับการทำบนพื้นผิวที่โชว์อยู่ด้านนอกนะครับผมเนี่ยอันนี้มันผมกล้าทำเพราะอะไรมันอยู่ด้านในฮะนี่ครับผมหัวแรงถ้ามันนั่นก็เอาปักนะมาทำความสะอาดหน่อยนะครับผมพวกตัวคราบต่างๆมันจะได้หลุดออกนะตรงส่วนที่มันไม่เรียบใช้หัวแรงแต่งจะง่ายกว่าใช้ไอ้คัตเตอร์อยู่นะเมื่อกี้ลองเอาคัตเตอร์เฉือนนะเฉือนยากครับผมก็เลยลองวิธีใหม่นะใช้หัวแรงนี่ครับผมค่อยๆแต่งนะครับผมค่อยๆเขี่ยให้มันเรียบนะถ้ามีคราบติดที่หัวแรงมากเกินไปเดี๋ยวก็เราเอาไปใช้ตัวน้ำยานี้นะนี่นะครับล้างหัวมันหน่อยนะแต่ว่าควันอย่าให้เข้าตาเข้าจมูกนะครับผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพยายามเซตให้ควันมันลอยไปทางอื่นนะหรือไม่ก็เปิดพัดลมนะครับนี่เรียบแล้วฮะเรียบแล้วขอบข้างถ้ามันโดนถลอกเราก็ไปเกลี่ยได้นะเนี่ยเรียบแล้วโอเคทำความสะอาดหัวแรงก่อนเก็บหน่อยหนึ่งนะครับนี่ก็สะอาดแล้วโอเคเป็นอันเรียบร้อยลองดูดิ อันนี้ทำครั้งแรกนะครับนี่ครับเป็นการซ่อมนะครับรอยที่มันแตกลองใส่ดูนะครับผมเดี๋ยวมาลองประกอบดูนะเอาพื้นออกก่อนนะครับมันจะได้มองเห็นง่ายนี่เรียบร้อยนะครับชิ้นนี้ทีแรกว่าจะทิ้งแล้วครับเพราะมันร้าวอย่างที่บอกแล้วเราก็ไม่กล้าใช้ครับผมเพราะมันไม่คุ้มกับกล้องที่มันจะเสียหายก็จะใช้กับตัวนี้แต่พอซ่อมตัวนี้เสร็จเราก็จะมีอะไหล่ใช้2 ชุดแล้วทีนี้นะครับเนี่ยลวดฝังเข้าไปสนิทเลยมีลวดฝังเป็นโครงสร้างลงไป4 อันก็ถือว่าลองทำเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมเรียบร้อยขอบคุณที่ติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับช่องวอล Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ